นี่กระตกโอ้ยมันตกกวนก้นนี่เลยสวัสดีครับพี่น้องอยู่กับเขาคือเขาครับมายำหน้าครับมือนี้หาอะไรครับไอ้เป็นไรผู้เดียวเป็นไงอยู่ผู้เดียวฮะมันเป็นยังมันแกนบ่มันแลนบ่ได้บ่มันหนักบ่หนักเอานี่ลงเลยเอาได้นั่นรูปออกก่อนครับมาเดี๋ยวผมลองมือนะเดี๋ยวผมลองมือเป็นป้ายเลย
ฝนลงเม็ดอ๋อเหลี่ยวบนน้องเลยดิเดี๋ยวหน่อยเดียวไหมว้าวฝนกับมะกบฝนระบาดเลยลมแห้งครับพี่น้องโอ้ฝนตกเฉยแล้วได้ระบาดเลยฝนก็ตกอยู่ในบ้านเขาอยู่ป่ะนี่ โอ้ยโอ้ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ตกโอ้ยมันตกกวนคนนี่คือเอาสู่ไปสู่ไป เลยเลยมาตะย่าน ว่ากระเทือนไหมการจะโทรศัพท์เปียกกันเลยโอ้ยมาตกตรงไหนเป็นเล่นดีแล้วครับเนี่ยบ้านเด็กเลยครับเนี่ยนี่ครับพี่น้องผลงาน หาอะไรครับ กินยากครับทุ่งนี้ ลมครับติดลมบัวเดไทยเพราะบันไดครับยากครับ ผมก็ขับซอยอ้ายเป็นครับตอนนี้เพิ่นก็ว่านเขาอยู่ด้วยครับเนี่ยกำลังวานครับไปครับกลับบ้านครับบ้านเนี่ยกินยากแห้งทุ่งนี้ ไปขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเจอกันไหม EP หน้าครับ